สวัสดีค่ะกลับมาพบกับยุ้ยอีกแล้วอยู่เป็นโสดบางทีมันก็เหงานะคะแต่มันก็ดีกว่าการปล่อยให้ใครที่ไหนก็ไม่รู้เข้ามาทำร้ายหัวใจเราเพราะความรักหรือการมีคู่ครองมันไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิตซะหน่อยสาวๆหลายคนจึงเลือกที่จะใช้ชีวิตคนเดียววันนี้เราเลยจะมานำเสนอ4สัญญาณคานทองสำหรับสาวที่ชอบอยู่คนเดียวจะมีอะไรกันบ้างเรามาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ 1. เป็นคนรักอิสระ บางคนไม่ชอบกับการที่จะต้องมาผูกมัดชีวิตกับใคร จึงมักที่จะเป็นคนที่ชอบความอิสระมากกว่า เพราะว่าจะไปไหนมาไหนหรือทำอะไรก็ไม่ต้องรอหรือต้องแคร์ใคร ซึ่งถ้าอยู่แบบนี้แล้วมีความสุขหลายๆคนมักเลือกที่จะเป็นโสดกันอยู่อย่างนี้นี่เอง 2. ไม่ชอบตามใครนอกจากใจตัวเอง คนบางคนนั้นไม่ชอบที่จะต้องตามใจใครนอกจากใจของตัวเอง โดยปกติแล้วผู้ชายมักจะชอบทำตัวเป็นช้างเท้าหน้าพยายามบงการชีวิตของสาวๆทำให้สาวๆหลายๆคนไม่ชอบตามใครหรือทำตามคำสั่งใครมักจะเกิดการขัดใจและไม่ทำตามคนพวกนี้จึงมักเลือกที่จะอยู่ตัวคนเดียวมากกว่า 3. เก่งรอบด้านผู้หญิงที่เก่งรอบด้านการอยู่คนเดียวมักจะไม่ใช่ปัญหาใหญ่ของพวกเธอสักเท่าไหร่เพราะพวกเธอสามารถทำอะไรได้ด้วยตัวคนเดียวโดยไม่ต้องง้อคนอื่นการหาใครสักคนเข้ามาเพื่อฝากชีวิตไว้บางทีมันก็อาจจะเป็นภาระกับพวกเธอก็ได้ 4. ยอมเหงาดีกว่าต้องมาเจ็บลองเปิดใจให้ใครเข้ามาสุดท้ายก็ไม่ไหวโดนทำร้ายให้เจ็บปวดหัวใจพวกเธอเหล่านี้จึงมักจะเลือกที่จะอยู่คนเดียวถึงแม้ว่าจะเหงาแต่ก็ไม่มีใครเข้ามาทำร้ายเราได้เรียกว่าเจ็บแล้วจำและสร้างกำแพงสูงเพื่อกันคนเข้ามาซึ่งหากใครคิดจะพิจัยเธอจะต้องพิสูจน์ให้เห็นและต้องทุ่มเทมากๆเลยล่ะค่ะและนี่ก็คือ4สัญญาณคานทองสำหรับสาวๆที่ชอบอยู่ตัวคนเดียวเพราะบางครั้งการอยู่ตัวคนเดียวก็ทำให้พวกเธอสบายใจมากกว่าสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ยุ้ยในการผลิตคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ